ปลาการ์ตูนมะเขือเทศชื่อแปลกมากแต่ว่ามันคล้ายๆปลาการ์ตูนจริงอะดูปลาไหลดิแปลกมากเลยเนี่ยหัวมันโผล่อยู่เนี่ย เอ้าตัวเล็กมองไม่เห็นเมื่อกี้ ปลาไหลค่ะปลาไหลปลาไหลสวนเอามา สวยมากเลยอยากสวยเลย ดูกล้องเด็กตัวอย่างใหญ่เลยนี่ปลาอะไรอ่ะยาวมากเห็นไหมเห็นปลายาวไหมน่ะอันนี้ปลาอะไรเนี่ย ปลาอะไรปลากระลังทองปลากระลังทองอะไร
ช่ปลาทองปลาอะไรเนี่ยอย่างสวย อุ้ยปลาสวยมากเลยแม่ถ่ายรูปตัวนี้หน่อย แล้วนี่ปลาอะไรเนี่ย นี่ไงปลาสีโต กังเทียม โยไปไหนไปไหนนะ ปลาสิงโตเหรอปลาสิงโตเทมาเลย